ฏิบัติธรรมมันมีลักษณะหลายอย่างที่ทำให้เราออกนอกรูนอกทางมีกิเลสกิเลสมันเกิดจำตัวในกำไรจึงเป็นตัวกิเลสสำคัญมากที่มันทำให้รู้สึกว่าอ่อนเพลียไม่ค่อยจะมีแรงทั้งที่ว่าไม่ได้เหน็ดเหนื่อยอะไรนั่นแหละไอ้ข้าวก็กินง่ายธรรมดานั่นแหละแต่ไม่รู้มันเป็นมันไม่มีเลยอยากจะนอนตัวนี้สำคัญมากไอ้ตัวโคตรชาที่เราจับดูในตัวเราคือบางทีมันนั่งแล้วนั่งพอได้ครึ่งชั่วโมงจิตมันก็จะตั้งได้ตรงนี้มันขึ้นมารบกวนมันตอนนี้มันไม่คิดมารู้สึกว่ามันจะปวดตรงนั้นบ้างตรงนี้บ้างหรือบางทีมันก็ปวดจริงๆเลยเราก็หมดความอดทนไม่สู้กับมันแล้วเราก็คอยนั่งรอบหลังคอยนั่งใกล้หูอะไรเหล่านี้ก่อนมันแปลกไปแต่พอเราทำตามมันนะแต่เราทำตามมาทั้งวันนะมันรอไปมันเราอีกมันเอาอีกจนว่ามีสังเกตมาติดบางคนตอนแรกๆที่บวชเป็นพระนี่ทำได้ดีการสอนได้เก่งการสามการสี่ชอบสิ่งแต่ว่าพอนานไปมันโหดหายการสอนมันไม่ได้พอไม่ได้มันก็ตีออกข้างตีออกนอกดูไม่ได้ให้เราจำหลักไว้ว่าเมื่อเรานั่งจิตของเรายังมีวิตกอยู่เรื่อยจะขึ้นไปการสามแล้วก็ยังมีวิตกอยู่ที่การสี่เรื่องมีวิตกยังมีความไม่คิดใช้ความว่าการสองของเรากำลังไม่พอมีขึ้นในการสามการสี่จึงยังมีไม่คิดอยู่เลยมากความไม่คิดเรียกว่าวิตกแต่นี้เรามาทำการสองมันขึ้นอย่างนั้นขึ้นชั้นสี่แล้วก็เราก็ประคองจิตไม่ต้องลงแล้วก็ได้นี่เลยเราก็ภาวนาเรื่อยๆก่อนแล้วหายใจให้เบาแล้วก็พอใกล้จิตมันจะตั้งเป็นเลขกตามั่นจะถึงชั้นสี่สมบูรณ์น่ะตรงนี้มีมาหนึ่งก็แบบมารเป็นมาขัดขวางให้มีทุกขเวทนาเกิดขึ้นให้มีความนึกคิดแล้วมาคิดเรื่องการคุณทำในการคุณก็เรื่องปฏิฆะเรื่องราวต่างๆที่เรื่องที่เราไม่พอใจอะไรหรือไม่พอใจกับผู้ใดมันขึ้นมาแล้วเราก็มีอารมณ์นั้นอยู่แล้วทำไมสังขารมันก็ปรุงต่อไปมันปรุงต่อไปว่าบางทีคิดจะไปแก้ตกใจก็บ้างหรือคิดว่าไม่เอาบ้างไปดูแล้วจิตมันก็เป็นเอกกตาเป็นหนึ่งพอจิตเป็นหนึ่งจิตก็จำได้พอจำได้ในอุเบกขาแล้วก็ไม่มีเรื่องมีเราแล้วเรามันวางเฉยซะได้อาจจะมีอะไรมามันก็ไม่ดูแล้วทำการดูไว้ใจตรงนั้นที่มันจะทำได้นั่นแหละมันควรตรงนั้นเลยอันนี้ก็อีกอย่างหนึ่งผู้ที่นั่งได้การสี่สมบูรณ์แล้วพอไปติดอยู่ไปนั่งเฉยอยู่นั่น
แล้วมันไม่มีทุกขเวทนามันชอบที่ไม่มีทุกข์พอใจในฌานที่เป็นอุเบกขาอย่างนี้ก็เรียกว่ารูปราคะจิตรูปฌานเป็นตัวทั้งโลกด้วยคือต้องสุขต้องทุกข์เราก็ไม่จิตมันไม่โกรธมันหรือไม่พอใจมันให้เรารู้ความจริงว่าสังขารของเรานี่หรือขันธ์ทั้งห้าเรานี่มันเป็นทุกข์เราต้องรู้อย่างนี้มันเป็นทุกข์ของธรรมชาติมันเป็นทุกข์ของโรคภัยที่มาเบียดเบียนหรือมันเป็นทุกข์ของเทวบุตรมาทิ้งมาสู่มาทำให้ลำบากหรือมันเป็นทุกข์ของกรรมที่รักษาแล้วไม่หายมันเป็นโรคไปเป็นแผลเป็นอะไรก็ตามเลยมันไปเป็นมาในร่างกายเรารักษาเท่าไรก็อยู่ด้วยยาแล้วก็ไม่หายอันนี้คืออวิชชาขันธ์มามันเป็นกรรมเราต้องยอมรับมันเมื่อเรายอมรับมันเราก็จิตของเราก็วางเฉยๆได้มันเจ็บก็เจ็บไปเราพยายามประคองจิตของเราให้ตั้งให้ได้ถ้าตั้งได้ดีแล้วเราก็ลงมาทำวิปัสสนาถอยมาทำวิปัสสนาคือโยกแล้วก็ละปัสสะที่เกิดขึ้นทางกายบ้างทางจิตบ้างนี่เรียกว่าเราวิปัสสนาแล้ววิปัสสนาก็จะเรียนอิทธิบาทสี่เที่ยวละห้าเที่ยวเราวนอยู่ตรงนี้เป็นอนุโลมวนกลับไปกลับมาอยู่นั่นแหละตัวผลให้มันทำเข้าของหมดนี้จนถึงถ้าผลไม่จนถึงเวลาไปขึ้นทำผู้ชมมาลงมันฟ้องผู้เบิกขาทำผู้ชมไม่พ้นต้องไปจิตตรงตัวสมาธิทำผู้ชมทำไปจิตตรงนั้นเพราะทำตรงนั้นมันละเอียดมากมันเข้าสู่ภวังคติมันหลับเสียมันจะสงบคราวนี้เขาหลับผู้ฟุ้งซ่านการฟุ้งซ่านนอกจากเราละมันให้มากละทั้งที่เราอยู่ภายนอกละทั้งที่เราอยู่ภายในที่นั่งกรรมฐานอยู่นอนก็ละเดินก็ละนั่งก็ละรู้เมื่อไหร่พุ่งขึ้นมาก็ละมันละเรื่องของมันจะขึ้นลงไปด้วยถ้าเราไม่ละเราก็เลี้ยงมันไว้เองที่เราละมันคือเรารู้มันว่ามันเกิดถ้าเราไม่รู้ก็เป็นโมหะถ้ารู้แล้วพอมันเกิดไม่ละก็เป็นโมหะเราต้องทำอย่างนี้จิตของเรามันเป็นกระดิ่งได้จากความวุ่นวายมีกระพุ่งหน้าไปจิตวิปัสสนาเสียทำแค่การสี่อยู่แค่การสี่ไปเฉยอุเบกขานั่นแหละไปวางเฉยแค่นี้อุเบกขาในการสี่คือเรากดมันไว้ข่มมันไว้ความฟุ้งซ่านนี้ก็เป็นกิเลสฟุ้งซ่านเดือดร้อนใช้ยามดิ้นรนฟุ้งซ่านนี้ก็เป็นนิวรณ์ตัวที่สี่เป็นกิเลสนิวรณ์ต้องห้าเป็นกิเลสทั้งสิ้นให้เราต้องเข้าใจธรรมะอย่างนี้ในการปฏิบัติอย่าถือว่านั่งกรรมฐานแล้วนั่งอย่างเดียวไม่คิดที่จะแก้ไขปรับปรุงหรือบางคนที่สมาธิการไม่ดีแล้วไม่สมบูรณ์ก็จะอยากเป็นวิปัสสนาขึ้นเรื่องอารมณ์ถูกทุกเวทนาถูกฟุ้งซ่านทีต้มเอาว่าฌานสี่เสร็จเอาขึ้นมันช่วยได้ไอ้ฌานก็คือเรียกว่าสมถะก็คือว่าคงที่เกิดไว้ในฌาน
ทีนี้ที่มันจะวุ่นวายอะไรขึ้นมาเมื่อมีการข่มหัวมันไว้แล้วมันก็กำลังหมดลงหมดไปนี่เป็นหลักที่เราจะต่อสู้ไปที่นี่แล้วก็ความคิดของเราต่างๆนานาเหมือนกันอย่าได้อุตริคิดไปว่าทางที่ทำมานานแล้วอยากไปทำทางโน้นบ้างทำที่อื่นบ้างเป็นออกไปนอกทำที่มันอยากได้อย่าได้คิดไปต่างๆถ้าคิดแล้วมันควรทันทีก็เป็นโอกาสของกิเลสแล้วกิเลสมันรู้แล้วว่าออกไอ้นายครูนี่มันโทษแล้วเลยครูได้โอกาสแล้วต้องเอามันเป็นที่อันนั้นที่นี้ที่ตัวไปนั่นหลับไปยันไม่ยึดแล้วเรายึดคือสามารถคิดอะไรขึ้นมาได้ว่าจิตมันเป็นสมาธิได้เราก็เอาแล้วเอาเลยแล้วเราต่อไปคิดเลยว่าจะไปปฏิภาณทางนั้นคิดไปปฏิภาณทางนี้ได้บ้างก็ทางของพระพุทธเจ้าไม่ไหวมันลำบากนะจำบัญญัติก็ไม่เป็นไปได้ด้วยมันมากทางไปแล้วเขาอยากได้ปฏิบัติธรรมวันสองวันนี้พรุ่งนี้ไม่นี่เราจะเอาถึงพระนิพพานแล้วเดี๋ยวนี้มันไอ้สาขาใหม่ต้องเปิดที่กรุงเทพนะเมื่อก่อนจะมาวันหนึ่งคุณหญิงมาปฏิบัติคุณหญิงตรงคนผู้ในการปฏิวิทยาหนึ่งมาถามว่าศาสนาที่เข้ามาจากญี่ปุ่นมาตั้งสำนักจริงมันเป็นยังไงวะพ่อเราพูดถามของพระพุทธเจ้าเขาเอาพระศาสดาก็มีสิ่งมาพูดมาถามแล้วจะถามเอาตัวเองนี่ก็บอกว่าไปกราบมาแล้วที่จังหวัดอยู่ที่ตอนยกมือเป็นอย่างนั้นก็เป็นหลักสมาธิอันหนึ่งนั่นแหละไปสติอยู่ที่มือแต่พวกนี้ก็ใช้ดีมากเป็นขั้นเหมือนกันเป็นตอนเหมือนกันแล้วก็ใช้สำหรับรักษาโรคโดยตอนนี้ก็เป็นหมอเป็นหมอที่รักษาโดยกระแสจิตด้วยกระแสจิตมีสมาธิก็คือมีฌานมันแต่เขาไม่มีความจำเขาจะเป็นสมาธิตัวแทนไปที่ไหนไอ้โรคที่มันไม่หนักหนาเนี่ยมันหายได้จากปวดหัวบ้างเราโรคเป็นบวมบ้างอะไรบ้างเหล่านี้มันหายได้แต่ที่ไม่สอนให้เราเป็นหมอรักษาทางนั้นเลยก็สอนพระนิพพานไม่ใช่สอนให้เป็นหมอสอนให้หมดกิเลสถ้าสอนให้เป็นหมอก็สอนมาเลยคราวนี้ไอ้นี่หญิงมาถามมันอาจารย์วันนี้ว่านี่ไปมาถามคำที่จะตอบทางอะไรเราตกลงว่าท่านไม่เห็นการบุญกุศลท่านต้องทำให้ต่อการปฏิบัติต้องการทราบความหลังความศักดิ์สิทธิ์ของการกระทำอย่างนั้นจะอยากได้บ้างหรืออย่างไรก็ไม่จำแล้วพอเราพิจารณาดูลักษณะของคนก็คนเรานี่มาอยู่ในโลกก็มันติดโลกธรรมลาภยศสรรเสริญสุขตัวโลกธรรมที่โลกก็ต้องร้องกันให้เสื่อมลาภเสื่อมยศมีตาทุกข์ไม่มีใจวัดรอบความลำบากแต่มันติดคู่กันเมื่อมีลาภมันก็เสื่อมลาภได้เลยพอมียศ
ถ้าเราเสื่อมเยอะได้ทำความผิดความชั่วก็ติดต่อการเสริมเมื่อเรียนว่าเมื่อเรียนเยอะแล้วไอ้ความสรรเสริญเรียนรอเขาก็ติดตามคือว่าไอ้นายนี้เป็นเจ้าคุณเป็นพระยาอะไรก็ตามหรือเป็นคุณหญิงคุณนายอะไรก็ตามเมื่อตอนยิงนะแต่ว่ายิงก็โสนะยิงก็อันเบาตั้งหลายวาอย่างนี้หมดไปเลยเหลือเขาดีตาอันนี้ก็เป็นทุกข์ไปเจอไปอย่างนี้อันนี้นี่คนเราเมื่อเวลาฟูอยู่เราจะมีลาภประการใดก็ตามเรามีฐานะมีประการใดก็ตามหรือเราจะเกิดภูมิสูงก็ตามหรือเราจะมีความรู้ในการศึกษาด้านโลกมาสูงก็ตามทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เป็นของไม่เที่ยงทั้งสิ้นรวมสุดท้ายมันมารวมลงที่หลุมฝังศพหรือเจอแต่ความโศกตกแต่งเรื่องเท่านั้นที่ยังติดอยู่กับโลกคือความดีและความชั่วที่จะพาไปก็คือพาความดีที่เป็นธรรมที่เราพาไปตอนนี้มันตรงไม่ตกเพราะนั้นเราจะขอบคุณโยมเกิดมาแล้วโยมนะเราไม่ได้เอาอะไรมาเลยโยมเอาเวลาตายก็เหมือนกันเนี่ยไม่ได้เอาเราไปโยมเอาผลของกรรมคือบุญสมบัตินี้เป็นเท่านั้นเอาพวกอย่างนี้ก็ไม่มีความนี้อะไรก็เราก็ต้องเฉยๆนี่ไปรู้ว่าติดอะไรวัดตัดเกินเพราะโลกเขาหรือว่านั่นแหละยกว่าที่เราไม่จำเยี่ยงอย่างของพระพุทธเจ้าต้องเป็นพระมหากษัตริย์แท้ๆต้องยังปล่อยทิ้งหมดสิ่งเหล่านี้แล้วนี่ไปแย้งอีกท่านเป็นพระพุทธเจ้าท่านก็ทำได้เรายังเป็นผู้ทุชนทำไม่ได้ปล่อยแย้งแล้วเราจะทำตามพระพุทธเจ้าหรือเปล่าล่ะที่เรานับถือพระพุทธศาสนาที่เรามานับถือพระพุทธศาสนาเราเข้ามานับถือเพื่อจะสะสมกิเลสหรือมานับถือเคารพนับถือปฏิบัติตามเพื่อจะให้หมดกิเลสหรอกแต่ถ้าใครมีจิตศาสนาที่มาประพฤติปฏิบัติพระพุทธศาสนาเพื่อจะสร้างสมกิเลสให้มากแล้วก็ไม่ใช่แล้วอย่าทำอย่ามาอย่าเข้ามาพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนไว้สอนให้เราละกิเลสกันละโลภโกรธหลงละโลภกับโกรธแต่หมดความหลงมันก็หมดไปเลยเนี่ยและที่เราดันเป็นโลภนี่รู้ตามหรือตามมันก็มีรู้ตามไปอย่างหลงแต่นี้เราพยายามสร้างตัวรู้ตัววิชาให้มันไม่รู้จักหลงให้มันตรงทางให้มันรู้จักทางให้มันรู้จักแก้ให้ได้หมดความหลงมันก็ไม่มีคือปัญญาเราเรียนสร้างปัญญาการเรียนสร้างปัญญาของพระพุทธเจ้าที่สอนก็คือให้สร้างวิชาให้เกิดขึ้นวิชาก็คือที่ได้มาจากการทำจิตของเราปฏิบัติจิตของเราให้พยายามมีเป็นหลักยามนั้นจะเกิดได้ก็เกิดจากทำตามนั่งยามที่นั่งกรรมฐานให้เกิดการ1 2 3 4ขึ้นแล้วยามก็มียามนี้เป็นตัวสร้างปัญญาเมื่อเรามีปัญญาแล้วเราก็สามารถไปรู้จักหน้าของกิเลสทุกหน้า
มันมาทางไหนเราก็จะตัดก็ละมันทีกิเลสของเราก็โมมากันยินอยู่เราเป็นบุตรชนมันจะหมดไปง่ายๆไม่ได้แต่มันเบาบางมันมีอยู่ร้อยเอามันออกได้สัก30-40แต่ถ้าเอา50มันทำได้แต่ที่มี100เราเอามาเพิ่มก็อีกจะเป็น150นี้ก็ลำบากเดินมากมันเป็นเช่นนั้นกิเลสของเรามีอยู่100แต่เราเอาออกได้มากไปหาเพิ่มเข้ามาศาลา10มันพอมีถึง200แล้วทีนั้นเหนื่อยแล้วในเดินอยู่บนถนนนี่มันทับแคบแล้วเป็นไม่ได้ต้องเดินอะไรเดินอยู่ในทางคนเดียวเพราะเขาคอยจะตัดสั้นเขาต้องตามตัวเขาหมายหัวอยู่แล้วก็ไม่อะไรก็ที่เดินพาเจ้าของไปตามโดยที่เดินถ้าไม่ไปก็ต้องจับได้ใส่คุกใส่ตารางไปเพราะไอ้ตัวเกศไม่นำไปดังนั้นที่เราปฏิบัตินี้เราคิดว่าเรามานำกิเลสออกไม่ต้องออกหมดทั้ง100ผู้ที่ออกหมดทั้ง100ได้ต้องขยันหมั่นเพียรต้องหันเข้ามาเอาจริงทุกอย่างตามบวชมาปฏิบัติปฏิบัติตัดโลกตัดวัตถุกรรมเป็นการก่อสร้างกองเงินออกมาอย่างนี้แล้วก็คือหมายว่าเราจะเอาทั้ง100แน่นอนคุ้มมาให้หมดเลยเอาตัวศูนย์ไปเดียวนี่แหละไอ้ธรรมะที่จะแสดงที่ว่าอภินิหารต่างๆที่เขาที่นิมิตต่างๆที่เขาเอามาเล่าโดยว่ากันมันได้นี่แหละแต่ไม่ทำให้เรามีปัญญาทำให้เรารู้แล้วก็จำไปรู้สึกเพิ่มในธรรมะเหล่านั้นแต่ทำที่ให้เรามีปัญญาก็คือการรู้จักตัดสั้นรู้จักการทำลายกิเลสนี่คือทำที่มีปัญญาดังนั้นเป็นเพียงในแง่ของการที่เราปฏิบัติยังบกพร่องอันหนึ่งอันใดก็พยายามปรับปรุงแก้ไขตนเองการที่จะรู้ว่าจิตของเราบกพร่องอันไหนนั้นตัวอื่นรู้ของเราไม่ได้เท่าตัวเราเองนี่ที่เรามาพูดนี่คือแต่เพราะตัวเองเท่านั้นตัวเองมันเกิดขึ้นมาเป็นอย่างนั้นแล้วเราก็ทำให้ตรงกันตามคำนั้นที่เป็นอย่างที่กล่าวมาแล้วคุณชนะมันได้ตัดสินใจแล้วก็ว่าทำแม่บทใหญ่ก็คือมรรคแปดและแนวทางปฏิบัติเรียกว่าปฏิปทาคือให้ดำเนินอยู่ในสายกลางไม่หย่อนเกินไปไม่ตึงเกินไปมัชฌิมาปฏิปทาคือการปฏิบัติอยู่ในสายกลางเมื่ออาจารย์สอนธรรมมาหลายปีแล้ว13-14 ปีแล้วเขามองเห็นความเป็นจริงของแท้ว่าที่ทำของเราจะก้าวหน้ากันต่อไปเป็นตึกแผ่นแน่นหนาก็จะชี้แนะให้บรรดาศิษย์ทุกคนรู้จักการทำสมาธิฌานนี้ให้ชำนิชำนาญจริงๆให้ขยันหมั่นเพียรในเรื่องฌานรักษาฌานให้ได้ถึง4ให้ได้ถ้าไม่ได้ก็ต้องพยายามทำไปสักกี่วันกี่เดือนกี่ปีก็ทางใจต้องพยายามไม่ถึงฌาน4แล้วเราก็จะได้มีปัญญาคือญาณเกิดขึ้นที่ได้อยู่แล้วไม่สมบูรณ์ก็พยายามทนุบำรุงเพื่อตนเองมีความเพียรให้มากขึ้นให้ขยันขึ้นแล้วเราก็จะมีวิชาแน่นอนเลยมากตอนแรกๆมันได้ดีนี่แหละการขยันขันแข็งพอนานๆไปมันเกิดความอ่อนแอขึ้นคนอย่างที่ว่าคือตัวโกฏัจจะ
โดยเหตุการณ์มันมาทำลายเราฉะนั้นเราผู้ปฏิบัติธรรมจะต้องเป็นผู้มีสัจจะกับตนเองว่าจะปฏิบัติวันละเท่าไหร่กี่ชั่วโมงจะนั่งครั้งหนึ่งก่อนที่จะนั่งต้องตั้งสัจจะว่าเราจะนั่งนานเท่าไหร่ไม่ใช่พอปวดแล้วก็ออกมันเสียพอขี้เกียจแล้วก็ออกมันเสียหรือพอง่วงนอนแล้วก็ออกมันเสียหรือว่าอารมณ์หงุดหงิดปวดนั่นคิดนั่นคิดนี่จุดตั้งไม่ได้ก็ออกมันเสียนั่นก็ข้าวกับเราเป็นธาตุของกิเลสนั่นเองกิเลสมันชี้แนะเรามันสอนจิตเราให้ทำอย่างนั้นเพราะกิเลสมันบันดาลได้ทุกอย่างถ้าจิตเราเป็นอย่างไรให้รู้ขึ้นมาเพราะกิเลสมันอยู่กับจิตเรามันจะอยู่ข้างนอกคือจิตเราอยู่ที่ไหนกิเลสมันอยู่ที่นั่นเลยดังนั้นเราต้องมีสติระลึกได้อยู่เสมอเราต้องเป็นตัวของเราเองเสมอเราอย่าลืมพุทธภาษิตของพระองค์ที่ทรงกล่าวไว้นั่นแหละคำง่ายๆนะตนนั่นแหละเป็นที่พึ่งของตนเราว่าได้กันทุกคนอย่างผู้เรียนที่จะสอบเป็นนักธรรมตรีอย่างนี้มาพวกประตูเหล่านี้มันต้องเรียนท่องจำได้แล้วก็ยังเอามาเพื่อให้เรียนความอีกด้วยต้องทำหน้าตนโดยตนเองต้องเป็นตนเลยเป็นที่พึ่งของตนอัตตาหิอัตโนนาโถอะไรจงเป็นตนโดยตนเองจนชนะความไม่ดีของเขาด้วยความดีของเราจงชนะความโกรธด้วยความไม่โกรธเราฟังแล้วมันง่ายฉะนั้นไม่ใช่แต่การกระทำที่มันยากฉะนั้นเราต้องรู้ที่มาเขามาว่าไอ้ตัวขี้เกียจมันเกิดจากอะไรมันเกิดจากจิตของเรานั่นแหละไอ้โกสัจจะมันเกิดขึ้นมาตัวเกียจข้านมันมีอยู่ว่าร่างกายเหน็ดเหนื่อยอย่างหนึ่งแล้วก็นอนน้อยไปอย่างหนึ่งแต่ว่าถ้าผู้วิจารณ์ถือเห็นที่นอนน้อยก็ไม่มีปัญหาถ้าเรามีสัจจะว่าเราจะต้องทำทุกวันทำให้ได้แล้วก็มันไม่มีปัญหาที่เราอยู่กับเรานอนเล่นเฉยๆหรือนั่งคุยหัวเราะเฮฮากันหรือไปดูการเล่นต่างๆไอ้นั่นมันเสียเวลาเลยใช่ไหมเสียเวลาทั้งนั้นเสียเงินด้วยเสียเวลาด้วยแล้วนี่เรามาความดีมาหาบุญหากุศลและหาปัญญาด้วยเราอย่าลืมทุกคนเรากำลังเดินไปสู่เชิงตะกอนอยู่ทุกเวลานาทีเชิงตะกอนก็คือที่เผาศพกันเราทุกคนกำลังเดินเข้าไปใกล้อยู่เรื่อยอย่าเป็นผู้ประมาทเป็นอันขาดเวลามีแล้วโอกาสมีแล้วเราก็ต้องขยันหมั่นเพียรอย่างที่กล่าวนี่แหละถ้าใครยังประมาทอยู่จะกินไงก็กินไงมากกินไงอิ่มนอนให้สบายก็ได้มันใกล้แล้วก็ไปอีกสำคัญเลยว่าเราจะเอาอะไรไปนี่คือเป็นเรื่องสำคัญคือเราอยู่นี่วิทยุเครื่องใหญ่ๆโตๆโทรทัศน์เครื่องใหญ่ๆสร้อยคอเส้นใหญ่ๆแหวนเพชรวงงามๆลูกหลานเลยมีมากมายที่ดินมีหลายร้อยหลายพันไร่โรงงานอุตสาหกรรมใหญ่ๆวันหนึ่งมีรายได้เป็นล้านๆมันค่าอะไรไปไหมทองแม่รักทองสักครึ่งหุนก็พาไปไม่ได้ไม่มีอะไรเลยหุ่นของพวกเรานั่นก็ยังพาไปไม่ได้เพราะถ้าพาสิ่งเหล่านั้นไปได้บ้างเราก็ต้องพาขนเข้าไปจากเส้นได้เวลาตายหรือพาควันไปจากที่ได้มันก็เปล่าทั้งสิ้น
เราต้องมองเห็นธรรมชาติความเป็นจริงอย่างนี้แล้วเราจึงจะเป็นผู้มีความขยันหมั่นเพียรในธรรมะอย่ามองตื้นคิดตื้นกดกรองให้มันลึกซึ้งรีบสร้างเอาทุนไว้คือบุญกุศลเนี่ยพอหลับตาตายนั่นบางทีมันลืมตาตายก็มีบางคนด้วยความตกใจด้วยความกลัวพวกตายโดยโอปัตตะเหตุที่ตายด้วยถูกฆ่าถูกฟันมันลืมตาตายไม่ใช่หลับตาตายทีนี้เราตายให้หลับตาตายสนิทรู้เวลาที่จะตายด้วยรู้ว่าจะตายด้วยกันใดด้วยถ้าผู้ปฏิบัติถึงขั้นของธรรมเราก็สามารถรู้ตนเองได้ทั้งสิ้นคนเราที่หลงคืออะไรหลงก็คือความโง่ความเห็นผิดไม่รู้ตามความเป็นจริงหลงในทรัพย์สมบัติหลงในรูปสมบัติหลงในวิชาความรู้หลงในลาภหลงในยศหลงในความสรรเสริญหลงในความสุขของตนไม่ได้นึกถึงอนาคตเราทุกคนต้องไปทั้งสิ้นไปช้าไปเร็วทางเราก็สมควรที่จะรีบหาทุนไว้ให้พอว่าให้หลับตายและอย่าลืมตาตายลำบากถ้าหลับตาสนิทแล้วตายมันสุคติได้แต่ถ้าลืมตาตายไม่มีทางเลยที่จะไปสุคติได้อบายได้นอนจบเพียงเท่านี้ท้องขึ้นตัวยาวตัวเล็กขนหัวลุกขนหัวพองกายโยกสายไปข้างมีความรู้สึกเหมือนกับขี่เรือโคลงหรือเหมือนกับตัวเบาลอยอยู่บนอากาศหรือเหมือนกับเรือขึ้นคลื่นคนที่เคยขี่เรือมีมากตอนนี้เหมือนมีอะไรใส่ที่หน้าหรือมีนักแมลงใส่บนหัวเรามีหลายอย่างไม่ต้องตกใจมันเป็นตัวปีติแต่ปีติที่ดีเป็นอีกที่คืออุปนิสัยปีติที่คล้ายสั่นกายโยกมือสั่นมือตีสั่นบางคนไม่รู้ว่าที่ว่าเป็นเจ้าสาวสงไม่ใช่เจ้าสาวสงนั่นเจ้าตัวไม่รู้หรอกมันอาการของพวกกุฏิวิชาเป็นเจ้าทำสะเจ้าอะไรต่างๆนั่นไม่ใช่เทวดาเราอย่าไปคิดอย่างนั้นทีนี้มีพี่เลี้ยงซึ่งเป็นศิษย์คอยดูคอยเตือนสติเพราะความกลัวความสงสัยยังเกิดขึ้นเราอย่าสงสัยในธรรมจิตของเราเมื่อมันตั้งดีแล้วโดยจิตเราไม่อยากได้จิตเฉยๆกลางๆแล้วก็การเป็นการสองนี่ได้เลยการหนึ่งว่าได้การสองสามนี้ต้องทำนานก่อนเมื่อการสองจับดีแล้วที่เลี้ยงก็คอยสั่งให้ถอยออกมาตามหนึ่งแล้วก็สลัดออกจากฌานเมื่อทำงานการสองแล้วขึ้นการสามคือกำหนดจิตนึกขึ้นมาสามเด็กตัวก็ถึงนิดหนึ่งมีสติคุมจิตอยู่การที่สามนั่นจะรู้สึกว่ากายแล้วก็สบายใจก็สบายคือว่าความสุขแล้วมาขึ้นการสี่ก็เหยียดกายขึ้นนิดหนึ่งกำหนดจิตมีสติคุมอยู่หายใจให้เบาฟังธรรมที่โยมถ้าไม่ฟังเดี๋ยวก็ไม่รู้เรื่องเลยอธิบายทำไม่ฟังแล้วก็ฟังสินี่แหละการสอนต้องเป็นตรงนี้แหละแล้วถ้ามาภาวนา
อาตมาก็ไม่สอนหรอกก็บอกว่าเพราะเป็นพระจะเชิญชาวบ้านมาสอนไม่ได้ผิดตั้งใจฟังธรรมอธิบายธรรมปฏิบัติให้ฟังถ้าทีนี้ขึ้นการสี่นั้นลักษณะของการสี่มือนี้นิ้วมือจะชาขึ้นมาจากฝ่ายนี้จนถึงข้อมือถึงข้อศอกถึงหัวไหล่เท้าก็ชาลิ้นที่ปากก็ชาบางทีตลอดถึงลิ้นก็ชาด้วยถ้าจับแน่นดีกายของเราจะเหยียดเกร็งขึ้นไปแข็งทั้งตัวไม่ต้องกลัวอะไรอ่ะจิตของเราตั้งเป็นหนึ่งการที่สี่ชื่อเอกคตาอุเบกขาใจวางเฉยเมื่อถึงฌานสี่นี้แล้วเราจะไม่อยากออกนั่งสุขสบายมากทีนี้เมื่อออกฌานต้องกำหนดจิตถอยจากสี่มาสามถอยจากสามลงมาสองมาสองมันก็สั่นนี่ถอยจากสองมาหนึ่งแล้วสลับออกการเข้าฌานและออกฌานตามลำดับให้ถูกต้องพระพุทธเจ้าสอนว่าเข้าฌานออกฌานให้ชำนิชำนาญท่านเรียกว่าเป็นนวสีเมื่อชำนาญดีแล้วจะเข้าฌานหนึ่งฌานใดก่อนก็ได้ทันทีเข้าฌานสี่ทีเดียวก็ได้แต่เมื่อขัดมือไม่ชำนาญต้องเข้าไปตามลำดับขั้นของฌานอันนี้แหละพระพุทธเจ้าท่านสอนว่าทำเอกร้อยอย่างทำเอกนี่ก็คือเป็นธรรมที่สูงอะไรเป็นธรรมเอกคือกายคตาสตินั่นเดียวนี่แหละเป็นธรรมเอกคือผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกเยื่อในกระดูกปอดตับม้ามรวมทั้งหมด32อย่างลำไส้ใหญ่ลำไส้น้อยกับเพาะอาหารเองน้ำมูดคูดตั้งแต่ศีรษะลงไปถึงฝ่าเท้าทั้งสองถ้าใครเป็นผู้ที่เจริญคือบางคนก็จะเดินกรรมฐานอันนี้จะเดินทั้ง32อาการเดียวว่าตั้งแต่ต้นคือท้องต้องขึ้นใจว่าช้าๆว่าเรื่อยไปแล้วก็ว่าทวนกลับได้ด้วยแต่ที่อุปชาอาจารย์นำมาสอนเอาแค่5ผมขนเล็บฟันหนังแล้วก็ต้องว่าเป็นปฏิโลมด้วยโดยถอยหลังอันนี้การที่เราเจริญกรรมฐานบทนี้มันเกิดนิมิตขึ้นว่าเกิดนิมิตให้เห็นเส้นผมเกิดนิมิตเห็นเส้นขนเกิดนิมิตเห็นผิวหนังเกิดนิมิตเห็นเนื้อเห็นต่างๆในร่างกายเราการที่เราได้เห็นอย่างนั้นเมื่อเราเห็นแล้วเราก็ต้องทำความเบื่อหน่ายคือว่าไอ้ทั้งหมดนี่มันเป็นสมมุติทั้งนั้นจะเป็นผมขนเล็บฟันหนังก็เป็นพวกธาตุดินทั้งสิ้นเป็นธาตุดินเพราะที่พวกเรานี่เป็นพวกที่แข็งจับต้องได้การทำการเบื่อหน่ายก็คือจิตมันรู้นึกเห็นความเป็นจริงของความสกปรกเหมือนกับร่างกายของมนุษย์เราทั้งที่ว่ามีเครื่องปัดชิ้นผิวมีเครื่องกัดชะล้างด้วยสบู่ธรรมดาหรือด้วยสบู่หอมยังมีน้ำหอมน้ำอะไรมาประมาพรมยังมีแป้งมาผัดมาทา
แม้กระนั้นก็ตามในสิ่งที่เหม็นก็ยังมีอยู่นั้นในร่างกายที่เหม็นก็ยังมีไม่มีตรงไหนที่จะเป็นของที่สะอาดแล้วเราก็มาหลงของที่สกปรกเรามาเห็นของที่สกปรกว่าเป็นสวยงามคือที่เราไปหลงในรูปเราไปติดในรูปของผู้หนึ่งผู้ใดที่เรารักเราชอบเราพอใจก็เพราะความที่เราไม่มีปัญญาไม่มีความรู้ถึงความเป็นจริงของรูปทั้งหมดว่ามันประกอบด้วยอะไรและมันสะอาดหรือมันสกปรกตั้งแต่ผมขนเล็บฟันหนังนี่5 อย่างนี้สมมติใครเอามาให้เราก็เปล่าตัดถลกหนังมาให้เราก็ไม่ต้องการจะถอดแต่เล็บมาให้เราก็ไม่ต้องการถ้าถอดฟันซี่หนึ่งมาให้เราก็ไม่ต้องการถอนเล็บฟันหนังเราไม่ต้องการอะไรทั้งนั้นของคนสวยคนงามมาเลยเขาเอาเล็บให้เราจากเล็บให้เราเก็บไว้ในฐานะที่เรารักเขาเชื่อว่าเขาไม่มีใครเก็บไว้และเล็บก็จะถอนออกมาทั้งปลายนิ้วมันต้องทำไม่ได้มันเจ็บตัดเล็บมาเป็นชิ้นๆให้เราเก็บไว้ไม่มีใครต้องเก็บไว้ถ้าเล็บที่ตัดออกมานั้นก็มีที่เล็บดำความสกปรกเล็บมือเล็บเท้าก็ตามยิ่งเล็บเท้าก็ยิ่งสกปรกมากเล็บมือยังมีซากมีร่างผมของเราตาวันหนึ่งไม่ได้ซักไม่ได้ฟอกเดินผ่านเข้าใกล้มันก็จะเหม็นหนึ่งแล้วก็ขี่รังแกก็มันจะขึ้นบนศีรษะของเรานั้นมันมีที่ปาฐะของสกปรกขนของเรามีผิวหนังก็เหมือนกันที่เหงื่อมันออกมาขับสิ่งโสโครกออกมาจากร่างกายติดอยู่ที่กองเหงื่อขนเหงื่อติดอยู่ที่โคนของเส้นขนว่าขมักหมอมหนาขึ้นกลายเป็นขี้ไครทั้งที่อาบน้ำวันละ2 ครั้งแล้วเที่ยงที่เราอาบน้ำเราไปดมดูมันก็จะเหม็นดีเหม็นคาวบางคนก็เหม็นจัดบางคนก็เหม็นน้อยเรานึกอย่างนี้ไม่ต้องอะไรมากถ้าเราสงสัยว่าของในตนเรานี้สะอาดเราไปล้วงเอาที่สกปรกที่ตรงหนึ่งตรงใดมาดมดูก็ได้มันก็จะจริงอย่างนั้นไม่มีตรงไหนที่สะอาดแต่ที่เราหลงการว่าเป็นของสวยของงามเพราะจิตของเราไม่มีปัญญาเนี่ยที่ทำให้ที่พระพุทธเจ้าอบรมฉะนั้นการที่เจริญกรรมฐานกายคตาสติเจตาโลมาจึงเป็นสิ่งสำคัญมากเจริญให้มากเมื่อเจริญมากต้องมีนิมิตด้วยหมายว่ามาจิตต้องเป็นสมาธิเป็นฌานด้วยความรู้นั้นจึงจะเกิดถ้าว่าไม่มีฌานปัญญามันก็ไม่เกิดความมีอภิญญาที่ยิ่งใหญ่กรรมฐาน5โสทิตาภิการอาสวะกายายามเจละวิเลศหมดสิ้นโสทิตาภิมีอิทธิวิธิมโนมยิทธิมีอานิสงส์มากแต่ที่เราทำที่ไม่มีนิมิตให้เห็นในร่างกายเราก็เนื่องจากจิตของเราไม่ได้หันเข้ามาสู่กายจิตของเรามันหันไปออกนอกคือไปดูสิ่งอื่นไปดูผู้อื่นอยู่เฉยๆการธรรมดาถ้าเรานั่งเพ่งพินิจส่วนหนึ่งส่วนใดของร่างกายเราเช่นปลายเล็บมือเล็บเท้าปลายมือปลายเท้าหรือตามท้องตามขาตามมือตามแขนตามหน้าอกที่เรามองเห็นได้เรามองดูให้ละเอียดเนื้อหนังเราเป็นอย่างไรมันตึงมันเต่งดีหรือมันหย่อนลงห
รือมันมีกระขึ้นมันมีเป็นเม็ดเป็นผื่นขึ้นหรือมันเป็นแผลหรือมันเป็นขุยเราก็จะพบไม่มีหนังนี่มันก็ตายเรื่อยมันลอกไปเรื่อยตามธรรมชาติของมันหนังที่ห่อหุ้มตัวเราที่หนังกำพร้าเมื่อมันแก่ตัวของมันก็ตายแล้วมันก็ลอกออกมาเป็นขุยเป็นละอองแล้วไอ้ความสกปรกที่ขับออกอยู่ทุกวินาทีตามรูขุมขนเรามันก็ขับออกตลอดเวลาสิ่งโสโครกในร่างกายลองไม่อาบน้ำสัก3 วันแม้แต่เสื้อผ้าที่เรานุ่งเราห่มทั้งภายในก็ดำหมดดำหรือหม่นที่เพราะมาเปื้อนของสกปรกสังเกตง่ายแรงแล้วก็ใช้ผ้าขาวใส่เสื้อขาวตัวเหล่านี้ตรงไหนที่อยู่ตรงคอของมันก็เห็นได้ชัดตรงด้านหลังนี่ก็ขึ้นสีน้ำตาลนั่นแต่นี่วิธีรักแร้นี่โยไม่ได้ที่นี่เราทำความเบื่อหน่ายอย่างนี้ให้เห็นความวัฏธาตุทั้งหมดธาตุสี่ดินน้ำไฟลมที่ประกอบขึ้นเป็นรูปเราเรียกว่ารูปเราเรียกว่าคนนั้นคนนี้หรือสัตว์นั้นสัตว์นี้เป็นสมมุติปกลปัญญติคือสมมุติเป็นบุคคลตัวตนโลกเขาเพื่อได้เรียกกันแล้วเราก็มาติดในสมมุติตัวบุคคลที่นั่นที่นี่ชื่อก็สมมุติขึ้นไอ้จะชื่อไอ้ขาวไอ้ดำไอ้เขียวมันก็พ้องกันหมดก็ไปชื่อเป็นเทพธิดาบ้างชื่อเป็นดอกไม้บ้างชื่อเป็นสัตว์บ้างชื่อเป็นต้นไม้บ้างชื่อเป็นดินบ้างชื่อเป็นลมบ้างชื่อเป็นไฟมันก็มีแต่เราคุณนักขี่เป็นชื่อเป็นไฟชื่อคุณวายโยวายะชื่อมันเป็นพวกลมคุณชนละทีชนละทานชื่อเป็นน้ำสมมุติทั้งสิ้นเรามาติดสมมุติกันเราจึงออกโลกไม่รอดออกจากโลกไม่รอดถ้าเราพิจารณาเราฝึกตรองตามธรรมะให้มองเห็นความเป็นจริงของธรรมชาติไอ้การที่เราจะคิดถวนกลับไปสู่โลกไปอยู่กับโลกเชื่อว่ามันผ่อนคลายลงมากทั้งคนที่ยังรักโลกอยากจะแบกโลกอยากจะทูลโลกอยู่คิดว่าตอนนั้นอยากอยู่บนโลกแต่ความจริงไม่ใช่อย่างนั้นเราไปแบกโลกเราไปทูลโลกต่างหากเพราะมันหนักอยู่ตลอดเวลาการที่ออกไปดิ้นรนไปอยู่ในโลกมันมีความหนักตลอดเวลานอกจากเวลาจะได้หลับไปนอนพักผ่อนนั่นเบาไปทีตื่นขึ้นมายำลงก็ต้องเอาอีกแล้วจัดแจงแบกโลกอีกแล้วคือโลกของเองที่แบกอยู่ไหนจะต้องมีข้าวสารมาหุงกินไหนจะต้องมีกับข้าวมาประกอบกินเพื่อให้ร่างกายมีชีวิตอยู่แบกโลกเองแบกไม่พอยังต้องไปแบกโลกเมียโลกลูกแบกอีกต้องหาเลี้ยงเขาต้องหาเลี้ยงมันเรายังมีผู้อื่นที่เป็นพวกท้ายมาอยากพี่น้องก็พักอาศัยเราก็ต้องแบกโลกเขาก็ช่วยแบกเราก็แบกทุกคนช่วยกันแบกโลกทูลโลกทั้งสิ้นเวลาทูลโลกเราไม่เคยเห็นก็คนที่รักลูกรักหลานเขายกขึ้นที่ยังเล็กๆขึ้นไปทูลบนหัวขึ้นไปตั้งบนคอนั่นละแบกโลกนี่เราเพลินอยู่อย่างนี้เราเรียกจริงเรียกว่าเราเป็นผู้ที่ติดโลกถ้าเรารู้จะเบื่อหน่ายโลกไม่ใช่คิดเอาแล้วมันจะเบื่อหน่ายเราต้องมองเห็นความเป็นจริงว่าไอ้นั่นเรามันหลงที่ไปทำอยู่อย่างนั้นที่เราปฏิบัติเพื่อพระนิพพานเพราะใจเรายังมีความใคร่อยู่ในโลกยังมีความพอใจในโลกแล้วมันจะไปนิพพานกับอะไรเรายังไม่เบื่อหน่ายเลยถึงโลก
เราฟังอยู่อย่างนี้เราก็รู้ว่าทั้งหมดนั้นไม่เที่ยงเรารู้ดีว่าไม่เที่ยงแต่เราก็รักความไม่เที่ยงจึงยังอยากอยู่โลกจึงอยากกอดโลกอยากแบกโลกอยากฝืนโลกนี่สอนให้มีปัญญาอย่างนี้แต่เราก็เอาปัญญานี้ไปใช้ไม่ได้หรือไม่ได้ใช้เลยความห่วงความอาลัยความรักความติดพันเหนียวแน่นอยู่ที่จิตกับวัตถุต่างๆเหล่านั้นเราจึงไปยากจึงยังออกไปไม่ได้การปฏิบัติเราต้องเข้าถึงแก่นของมันอย่างนี้เราต้องเข้าให้ถึงทำอันแท้จริงการที่มันเปลี่ยนใหม่ธรรมสังเวชมันจะเกิดที่จิตของเราต่อเมื่อไรเราเบื่อหน่ายตัวเราเองแล้วที่ง่ายๆไม่คิดไม่อยากจะเกิดอีกรู้สึกว่าการเกิดที่เป็นทุกข์การที่มีความนึกคิดขึ้นมาเองเช่นนี้นั่นคือความสำนึกก่อนที่มันจะเกิดคิดขึ้นมาได้จนเรามีความรู้สึกข้างในจิตมันรู้สึกก่อนมันมีความกระเอื้อออกมาน้ำตามันร่วงน้ำตามันไหลมีความกระอึกกระอื้อขึ้นมาเองโดยเราไม่ได้เสียออกเสียใจอะไรนั่นคือคำสั่งเองเมื่อนั้นจึงเบื่อหน่ายโลกแล้วการเบื่อหน่ายโลกนี่มีบ่อยๆบางทีวันหนึ่งมีหลายครั้งและมีทีโอกาสที่จะหลุดพ้นก็มีแล้วเมื่อหลุดเมื่อพ้นแล้วความเบื่อหน่ายต่อโลกมีอยู่ในจิตตลอดไม่มีเลยที่จิตที่คิดว่าอยากจะอยู่ให้นานที่สุดที่จะนานได้เป็นแต่ว่ายอมอย่างเดียวว่าเราจำเป็นต้องอยู่เพราะผลของวิบากในร่างกายนี้เป็นส่วนหนึ่งของกุศลกรรมที่เราสร้างไว้เราจะไปทำลายของไม่ได้จิตอยู่เท่านี้มีความรู้สึกอยู่อย่างนี้ไม่ใช่ว่าจะอยากอยู่อยากจะตายวันตายสิ้นจิตที่เบื่อหน่ายคือเบื่อหน่ายเด็ดขาดเรื่องโลกตัดถึงมันตัดที่ขาดลงไปที่สังโยชน์ตัดหมดทิ้งไม่มีเยื่อใยไม่มีอะไรในสิ่งใดไม่มีอะไรในใครมีเป็นเช่นนี้ฉะนั้นในกายคตาสตินี้ให้พยายามระลึกถึงแล้วก็นั่งกรรมฐานก็พยายามเวลาท่องนึกถึงมันจะบ้างว่าผมเป็นอย่างไรขนเล็บฟันหนังว่าช้าๆแล้วก็นึกถึงให้มันเห็นของจริงเกิดมโนภาพขึ้นมาจิตมันนึกเห็นขึ้นมานั่นจึงจะเป็นประโยชน์แล้วปฏิภาคนิมิตมันจะเกิดขึ้นมากับที่นั้นเป็นว่าจิตตัวตามไม่ได้ไปสอนแต่พวกจิตไปสอนไว้ส่วนการนั่งทำสมาธิเป็นที่จังหวัดศรีสะเกษมีใจในการสอบนี่ต่อไปเป็นความรู้ของพวกเราทุกคนจะไปพบเห็นเขาจะรู้ในความว่าอะไรคือโน้ก็มีเสียงนาคือรุ่งจิตตรงดีเขาบอกว่าเขานอนทำสมาธินอนทำได้โครงยุบโครงกระดูกเยอะๆให้ดีแล้วนี่คือกรรมฐาน5เป็นเลยคือตัวกรรมฐานมันเป็นเลยแบบนิดๆคือว่าเทวาโลมานะขาทันตาตาโตกายคตาสติที่เขาไม่ละคุณทางเนื้อเรียกว่าปรากฏขึ้นมากรรมฐานเป็นมันทำในธรรมทำให้ทำเกิดขึ้นผู้ช้าเรา
โยมานะสาทันตาตาโตทั้งหมดทั้ง32อย่างจะเอาแค่5อย่างเนื้อเอ็นกระดูกเจในกระดูกอะไรกระดูกมันขึ้นมาเองที่เราภาวนาอยู่เป็นธรรมที่ทำให้มีให้เป็นคำนี้เราทำอันนี้มันจิตเป็นสมาธิก็ทำไม่ทำก็เกิดขึ้นที่เองนะคำนี้ไม่ต้องกลัวอะไรเมื่อเห็นก็แล้วพอคนเราทุกคนเมื่อมันตายแล้วมันจะมีอะไรเหลือพอโครงกระดูกเนื้อหนังเอ็นอะไรหลุดไปหมดสิ้นเหลือแต่โครงกระดูกถ้าเผาก็กระดูกกระตุนไอ้การที่เราไม่อยากเห็นจิตนั่นเห็นเองที่เราไม่อยากมันก็ต้องเห็นว่าทำถูกต้องการที่เราได้เห็นเช่นนั้นตามธรรมะแล้วเป็นของดีเป็นธรรมที่ถูกต้องแล้วคือจิตจะได้โดยง่ายในการเกิดได้ถ้าเราไม่รู้ว่าเรานี่ตายแล้วเป็นอย่างไรคือยังนึกว่าตายแล้วเลือดหนังยังเป็นอยู่เหมือนเดิมจิตมันก็ไม่สลดจิตมันก็ไม่วิตกทำสังเวชจิตยังรักในรูปถ้าจิตเป็นอย่างนี้ก็รู้ถึงความไม่เที่ยงว่าสังขารทั้งหลายมันไม่เที่ยงรูปก็ไม่เที่ยงเวทนาก็ไม่เที่ยงสัญญาไม่เที่ยงสังขารไม่เที่ยงวิญญาณไม่เที่ยงมันมีเกิดแล้วก็ต้องมีเช่นนั้นแล้วในโครงกระดูกเดินถือกระดองนี่เป็นกิเลสที่เกิดขึ้นขู่ให้เรากลัวเราอย่ากลัวถ้าเรากลัวแล้วทำนั้นมันจะดับทีหลังมันก็ไม่เกิดอะไรอีกเราใช้ละอย่างเดียวละบางสกุลแค่ตัดสมอทุกคนเยี่ยมท่องไว้จำได้บางสกุลศพบางสกุลสีนั่นแหละอนิจจาราปสังขาราโอปาทวายธรรมิโนโอปัสสิตวานิสันติเตสังโอปัสสโมสุโขแค่นี้แล้วก็ว่าละในใจมันก็จะดับไปเองแต่หนูมองอีกทีบางทีก็ไม่ใช่นี่คือจิตของเรามาตัวแล้วจิตวอกแวกแล้วจิตวอกแวกก็รูปนั้นก็เปลี่ยนไปตามกิเลสที่มันแต่งขึ้นมาการที่มาขู่เราโดยวิธีหนึ่งวิธีใดมาแอบตาหลอกเราหรือถืออาวุธคิดจะทำร้ายเรามาเป็นกิเลสที่แต่งขึ้นให้เรากลัวนั้นไม่ต้องกลัวอะไรไม่มีสิทธิ์อะไรละบางสกุลมันก็ดับไปเองหรืออย่างไรก็ไม่รู้เห็นไม่ค่อยชัดเจนเลยการที่เห็นไม่ชัดเจนนี่เพราะจิตของเรามันถอยจากสมาธิไปแล้วขณะที่เราตัวนั้นจิตถอยทันทีจิตตกทันทีไม่เป็นการลดลงมาการเห็นสิ่งไม่ชัดถ้าเรามีความกล้าในตัวแล้วแท่งมันอยู่แล้วก็ละมันถ้าจิตสงบจิตนิ่งได้การเห็นก็ชัดเดินไปเดินมาอยู่ประตูห้องนี้นั่นแหละเป็นเรื่องของการหลอกเราให้เราเสียทั้งสิ้นเพราะหนูก็ได้ยินเสียงคุยกันไม่รู้ว่าใครพูดกับใครไอ้เสียงนี้สำคัญมากอย่าไปเอาเป็นอันขาดจะพูดเรื่องดีเรื่องร้ายให้ละทันทีไม่เอาทั้งนั้นพอต่อไปก็จะมีเสียงกระซิบมากระซิบที่หูเราที่ว่าอาสัปปาทำให้เราฟุ้งซ่านพอนั่งหลับตาก็มีเสียงพอนั่งหลับตาก็มีเสียงพอเรานั่งไม่ได้บางคนก็บอกครับกายกระซิบสีกระซิบไม่ใช่เสียงภายในเสียงนี้เป็นตัวกิเลสเป็นกิเลสที่สำคัญที่ว่าตัวอาสัปปาที่ก็นั้นมีอยู่ใครว่ากันทีที่ฟังดูสงสัยว่าจะมี2 คนตัวแล้วจะเป็นเสียง2 คนหรือเสียงคนเดียวก็ตามที่เขาพูดกัน
ให้เราไปเงี่ยหูฟังเมื่อจิตของเราไปเงี่ยหูฟังจิตก็ถอยจากสมาธิอีกนั่นแหละมันเป็นทำลายสมาธิเรานั่นเองนั่นอย่าเอาใครละคนหนึ่งถามและคนหนึ่งตอบบางทีก็ตอบทั้งสองคนนี่แหละถ้าเราเอาใจใส่มาแล้วมันก็จะพูดกันดุมดำอยู่นั่นแหละแต่เราไม่รู้ก็ว่าสีหลอกไม่ใช่เป็นสัพพิเดชภายในเกิดขึ้นตัวอาตปาผู้เริ่มปฏิบัติใหม่นะโดยมากมาครบส่วนนี้ก็ต่อพอต่อไปนานๆมาโดนละมันก็ไม่มีมันดับไปหมดสิ้นทีนี้การที่เราจิตยังเข้มแข็งอยู่เราไม่ออกจากกรรมฐานเสียเห็นเหมือนพระยืนข้างตัวตนนี่คือทำฝ่ายกุศลคือเห็นพระมายืนข้างเราน่ะคือทำฝ่ายกุศลเกิดขึ้นแก่จิตเรามีจิตที่มั่นคงในบุญกุศลเราก็เห็นพระการเห็นพระสงฆ์เห็นพระพุทธรูปเห็นพระเจดีย์นี่เป็นทำฝ่ายกุศลจะเห็นพระชนิดไหนก็ตามเราอย่าติดในรูปพระอย่าติดในรูปพระพุทธรูปอย่าติดในรูปเจดีย์ถ้าติดก็เรายังเป็นผู้ติดในรูปมาติดจะสิ้นเห็นแล้วละทั้งนั้นและคืนต่อมาแล้วหนูก็ปฏิบัตินั่งสมาธิทุกคืนมีได้ขาดบางคืนหนูลืมและนอนหลับตอนหนูตื่นขึ้นหนูตกใจว่าหนูไม่ได้ทำตามที่หลวงพี่เคยถามว่าจะทำได้ไหมหนูก็ลุกขึ้นทำทั้งเด็กๆเกือบจะสว่างบางคืนก็เห็นบางคืนก็ไม่ก็เห็นเพราะจิตใจหนูไม่สงบนั่นแหละถูกแล้วการที่เราไม่เห็นนั่นแหละจิตใจไม่ถึงฌานสี่ให้รู้ไว้ถ้าจิตใจเราถึงฌานสี่นั่นแหละเราก็จะเห็นถ้าไม่เห็นก็เห็นแต่ความว่างในความว่างนั้นก็มีความสว่างอยู่ไม่มืดไม่ดำอย่างนั้นจิตที่ถูกต้องเรื่องเพื่อนเขาโหเราะกันนั่นเป็นเรื่องของเขาเพราะการนั่งกรรมฐานนี่บุญมากบุญของผู้นั่งมีมากคนที่เขาหัวเราะก็เพราะเขาไม่รู้เรื่องคน